มากเลยน้อยคิวเห็นตอนแรกยังแบบกลัวนิดๆเลยอ่ะนี่ครับล้อรถเจาะดิวเฮดนะนี่ล้อลอยเลยยืนยืนล้อลอยป่ะล้อฝนเลยอ่ะ